ดีจ้านี่วันที่19มีนาเนาะจ้ะวันนี้เฮามาหาดอกกระเจียวสิมานหรือบ่มานมาลุ้นนำกันเลยจ้าดอกกระเจียวขาวเนาะจ้ะดึงยากดอกกระเจียวแดงนะจ้าดอกกระเจียวแดงกำลังงามๆนะจ้ะดอกตูมนะจ้ะงาม
อกนะดอกตุ่มๆเด้อได้ตุ่มแล้วเนาะจ้าต้มจำเจียวของแซ่บโดยจ้าดอกกระเจียวแดงกับดอกกระเจียวขาวกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันในเด้อจ้าสวัสดีจ้า